หมดสัญญากับค่ายเก่ามันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ขายฝันให้เราอะค่ะตอนนั้นเราย้ายไปอยู่ที่ไหนนะมาเลเซียค่ะพอย้ายมาปุ๊บมันก็ล็อกดาวน์ปรับเลยอยู่คนเดียวค่ะเป็นครั้งแรกที่หนูใช้ชีวิตอยู่คนเดียวไม่มีใครเลยตอนนี้มีผลงานใหม่ด้วยชื่อ Location นะคะวันนี้ขออนุญาตให้พี่เป็นผู้กำกับ MV ให้ได้ไหมพร้อม Actionใจสักทีแกล้งทำเป็นไม่รู้หรือเธอดูไม่ออกสวัสดีครับ Amazing เดินหาเรื่องวันนี้นะครับเรามีนัดกับสาวสวยนะครับน้องพลอยชมพูนะครับโอ้โหเรื่องราวของเธอน่าสนใจวันนี้เธอส่งโลเคชั่นมามันอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวเดินหากันครับสวัสดีครับน้องพลอยครับสวัสดีครับนี่ส่งโลเคชั่นมานี่พี่เข้ามานี่นี่เราไปกี่ประเทศเนี่ยมีตั้งแต่ฝรั่งเศสนี่มีญี่ปุ่นมีฮ่องกงแล้วตรงนี้มาแบบอเมริกันเลยใช่ค่ะโอ้โหขอบคุณมากที่พาพี่มาสถานที่ใหม่ๆงั้นเดี๋ยวเราหาที่นั่งคุยกันหน่อยไหมอยากจะอัปเดตชีวิตน้องพลอยหน่อยได้ป่ะพลอยชมพูตอนนี้ทำอะไรอยู่ตอนนี้ก็กำลังจะเซ็นเข้าค่าย Universal Music Singapore ค่ะก็เตรียมทำเพลงด้วยกันค่ะโหนี่ต้องย้อนกลับไปสักกี่ปีแล้ว3 ปีกว่าที่มีโอกาสสัมภาษณ์น้องพลอยชมพูในรายการ Guess My Age ด้วยเหมือนกันโอ้ตอนนั้นก็ฟังความฝันว่าอยากจะโกอินเตอร์อยากจะไปทำเพลงตอนนี้อัปเดตชีวิตนิดนึงเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาจากเยอรมันมาได้ประมาณ 4-5 เดือนประมาณนั้นได้ค่ะคือว่าก่อนหน้านี้หนูเพิ่งออกมาหมดสัญญากับค่ายเก่าก็เลยตอนนี้ทำงานอิสระตอนนี้มีผลงานใหม่ด้วยใช่ค่ะเพลงใหม่ Location นะคะเราทำเองเลยใช่ไหมใช่ค่ะก็ลงทุนเองจริงๆเพลงนี้มันเริ่มต้นจากเงินทุนแค่ 40,000 บาทแล้วเราก็แบบค่อยๆเอามาต่อยอดช่วงที่หนูอยู่ค่ายเก่าอ่ะหนูไม่ได้มีงานหรือว่ารายได้อะไรเลยมันทำให้หนูกังวลว่าแบบถ้าเรากลับมาทำเพลงเองมันจะรอดไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเงินทุนอะไรแต่ว่าพอทำไปปุ๊บแล้วเหมือนกับเราเอาเดโมไปเสนอให้ลูกค้ามันก็แบบทุกคนเขายินดีที่จะร่วมลงทุนด้วยค่ะ3 ปีที่ผ่านมาเราก็เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตมาพอสมควรเลยเหมือนกันเดี๋ยวเราไปถอยหลังย้อนความกันสักนิดนึงแล้วกันที่ทุกคนรู้จักพลอยชมพูเลยตอนนั้นเราทำอะไรถ้าส่วนใหญ่ที่คนรู้จักหนูก็จะมาจากเริ่มต้นจาก cover ก่อนทำเพลงใน YouTube อะไรพวกนี้ค่ะซึ่งหนูก็ทำตั้งแต่อายุ12 ขวบก็เกือบ10 ปีแล้วค่ะตอนนั้น12เองเหรอใช่ค่ะโอ้โหแล้วเป็นไงบ้างตอนนั้นพอเราทำไปจริงๆตอนหนูเริ่มทำยังไม่มีใครรู้จักเท่าไหร่เพราะว่าก่อนหน้านั้นหนูก็ไม่ได้มีผลงานอะไรคือยังไม่ได้เริ่มร้องเพลงแบบจริงๆจังๆแล้วก็เลยตัดสินใจลองทำ cover ดูซึ่งเป้าหมายตั้งแต่ตอนต้นเลยก็คืออยากทำแบบว่าไม่ใช่แค่เฉพาะเพลงไทยแต่ว่าอยากโกอินเตอร์ด้วยเป็นแบบเพลงภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดง่ายๆเราก็มีชื่อเสียงนะครับจากการเริ่มต้น cover ก็เป็นเด็กที่มีความฝันอยู่ตลอดเวลาอยากจะประสบความสำเร็จแต่ว่าเส้นทางแน่นอนมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบถูกไหมมันมีเรื่องราวที่ทำให้อยากให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าความพยายามของพลอยเนี่ยทำมากน้อยขนาดไหนความสำเร็จมันก็ไม่ได้มาง่ายๆมันต้องพยายามอย่างเต็มที่พลอยจะเรียกว่าไปอยู่ค่ายต่างประเทศแล้วตอนนั้นมันเป็นยังไงเรื่องราวมันเขาสัญญายังไงกับเราแล้วเขาทำอะไรบ้างค่ายล่าสุดที่เพิ่งหมดสัญญาไปคือเขามาทาบทามในช่วงที่ประมาณกลางปี 2019 ที่พูดกับสื่อว่าหนูกำลังจะกลับเยอรมันเพราะช่วงนั้นหนูคิดว่าแบบอยากจะพักเรื่องการทำงานสักแป๊บนึงไปเรียนต่อสักปี2 ปีหรือแบบพอเขามาทาบทามปุ๊บหนูก็มาชั่งน้ำหนักว่าระหว่างไปเรียนต่อกับไปทำงานกับค่ายใหม่ที่แบบคือเขาก็แบบดูมันมีโอกาสอะไรดีๆเพราะว่าเขาไม่ใช่แค่ค่ายที่มาเลเซียแต่ว่าเขามีหุ้นกับอเมริกาด้วยแล้วแบบเราก็เป็นศิลปินคนแรกและคนเดียวของค่ายมันดูแบบเขาน่าจะให้โอกาสเราได้หลายอย่างใช่แล้วก็เลยคิดว่าเราเอาทางนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเรียนแล้วก็สามารถที่จะเรียนตอนไหนก็ได้แต่ว่าพอเราเข้ามามันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ก็ใช้คำว่าขายฝันให้เราอะค่ะสิ่งที่เขาอาจจะเรียกว่านำเสนอเราตอนแรกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงมันอาจจะไม่เหมือนกันใช่ค่ะก็คือกลายเป็นว่าเกือบ2 ปีที่หนูอยู่ที่ค่ายเก่าก็ได้ออกเพลงมาแค่เพลงเดียวทั้งที่จริงๆในสัญญามันจะต้องทำ5 เพลงก็คือ EP หนึ่งเราก็เลยอดทนอยู่จนหมดสัญญาแล้วก็ออกมาทำเองสัญญานานแค่ไหนจริงๆสัญญาจริงๆมันแค่ปีเดียวค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าผ่านไป6 เดือนแล้วเขา
พิ่งมาปล่อยเพลงก็นับไป 9 เดือนถึงจะหมดเขาว่าเหมือนกับให้เวลาเขาในการโปรโมทเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกว่าช่วงเวลา2 ปีที่ผ่านมามีผลงานออกมาแค่ซิงเกิลเดียวสำหรับค่ายเก่าใช่ค่ะมันก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเรายังใช้ศักยภาพเราไม่เต็มที่ใช่คือช่วงนั้นเหมือนกับยิ่งปีแรกงานติดต่อเข้ามาเยอะมากแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะรับอะไรเองได้มันก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องส่งต่อให้เขาแล้วให้เขาตัดสินใจใช่แต่ว่ามันก็ไม่มีการคืบหน้าอะไรมันก็กลายเป็นว่าปีหนึ่งหนูก็ไม่ได้มีงานอะไรเลยตอนนั้นเราย้ายไปอยู่ที่ไหนนะมาเลเซียค่ะไปอยู่9 เดือนในจุดเนี้ยก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจของหนูสักทีเดียวมันตัดสินใจของใครอ่ะก็ทางค่ายเขาอยากให้หนูย้ายคือเหมือนกับตอนนั้นที่หนูรู้ว่าจะต้องย้ายเนี่ยทุกคนในค่ายรู้หมดแต่ยังไม่มีใครบอกหนูเหมือนกับทุกคนเข้าใจว่ามีคนบอกหนูแล้วก็เลยไม่มีใครพูดกับหนูต่างคนต่างรู้สึกว่าเฮ้ยสงสัยมีคนไปคุยกันแล้วล่ะพอมาถึงจุดหนึ่งที่เหมือนกับว่าตอนนั้นหนูไป business trip ก่อนแบบไปประมาณอาทิตย์หนึ่งไปที่มาเลเซียแล้วมีคนนึงพูดขึ้นมาว่าแบบตื่นเต้นมากเลยที่เธอจะได้ย้ายมาอยู่ที่มาเลเซียหนูก็แบบหนูไม่ได้ย้ายนะยังไม่รู้ตัวเลยใช่เขาก็ถามว่าเอาไม่รู้หรอจะต้องย้ายมาเดือนหน้าซึ่งมันแบบเดือนหน้าก็คืออีก10 วันถึงจะได้ย้ายมันอีกไม่กี่วันกับเดือนหน้าแล้วมันไม่ใช่30 วันนะไม่ถึง2 อาทิตย์แล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะตอนนั้นโควิดมันยังไม่เริ่มต้นหนูคิดว่าไม่เป็นไรเราเพิ่งเริ่มต้นทำงานกันก็ถือว่ามาเลเซียกับไทยมันก็ใกล้ๆกันถ้าคิดถึงไทยมันก็บินแค่ชั่วโมงเดียวแต่ว่าพอจริงๆก็คือพอย้ายมาปุ๊บมันก็ล็อกดาวน์ปรับเลยแล้วจริงเหรอนี่เราย้ายไปแล้วแบบเจอล็อกดาวน์เลยเหรอใช่ค่ะย้ายปุ๊บล็อกดาวน์เลยเพราะหนูย้ายช่วงมีนาพอดีค่ะพอย้ายไปโทษทีไปอยู่กับใครบ้างอยู่คนเดียวค่ะเป็นครั้งแรกที่หนูใช้ชีวิตอยู่คนเดียวด้วยแล้วก็ไม่มีครอบครัวแล้วก็ไม่มีเพื่อนๆคือไม่มีใครเลยแล้ว3 เดือนแรกคือออกมาจากห้องตัวเองไม่ได้ด้วยเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยมาเลเซียมันระบาดหนักมากหนักกว่าไทยเยอะเลยค่ะ3 เดือนรวดก็คือไม่ได้ออกจากห้องไม่ได้เจอใครที่ทำงานเลยเรียกได้ว่าศิลปินเก็บตัวของจริงเลยนะฮะใช่ค่ะเอาไปเก็บในห้องเรียบร้อยเลยห้ามออกไปไหนเลยเพราะเจอล็อกดาวน์ด้วยแล้วอยู่คนเดียวอยู่ที่มาเลด้วยใช่จริงๆตอนแรกเป็นยังไงตอนนั้นนะจะขอเขากลับไทยแล้วแบบช่วง 2-3 เดือนแรกแต่เขาบอกว่าเขาอยากให้หนูทำเพลงให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแบบถ่าย MV ทำเพลงให้เสร็จซึ่งณจุดตอนนั้นอะเราไม่รู้ว่ามันจะเมื่อไหร่ด้วยซ้ำเพราะมันมีกำหนดอะไรเลยมันยังทำอะไรไม่ได้เลยทุกอย่างมันอยู่แบบลอยอยู่ในอากาศหมดไม่รู้ว่ามันจะมีกำหนดอะไรตอนไหนแล้วก็เครียดแล้วก็แบบเหมือนกับแอบซึมเศร้าด้วยเพราะว่าตัวเราเองก็ไม่ได้อยากจะย้ายมาอยู่ที่นั่นมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเหมือนกับเราต้องอดทนรอในวันที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ผ่านไปเดือนนึงผ่านไป2 เดือนผ่านไป3 เดือนความรู้สึกมันก็ต้องยิ่งแย่เลยใช่แล้วเราจัดการกับความรู้สึกแย่ยังไงก็พยายามที่จะติดต่อกับครอบครัวเพื่อนๆที่เมืองไทยค่ะคุณพ่อบางทีก็จะโทรมาแบบวันเว้นวันอะไรเงี้ยมาถามว่าเป็นยังไงบ้างคุณแม่ก็แบบส่งข้อความมาแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่สุดท้ายไม่บอกว่ากลับเถอะลูกคือมันด้วยช่วงเริ่มต้นด้วยคุณแม่ก็บอกว่าให้อดทนทำเพลงแรกให้จบก่อนอะไรเงี้ยมันด้วยความที่มันเป็นช่วงเริ่มต้นแล้วก็พยายามให้โอกาสเขาในการทำงานก่อนว่าดูแล้วทำงานแล้วโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเราก็เห็นใจเขาด้วยแหละเขาก็อาจจะไม่ได้คาดฝันเหมือนกันว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เราก็เลยอยู่สู้ไปนานแค่ไหนถ้าอยู่มาเลเซียก็9 เดือนค่ะถึงกลับมาเมืองไทยนี่คือการบันทึกการเดินทางกลับเมืองไทยค่ะเฮ้ยยังไม่อยากเชื่อเลยว่าแบบอยู่เมืองไทยแล้วอะซิงเกิลแรกนี่ที่มาเลทำเสร็จไปเรียบร้อย9 เดือนกลับมาเมืองไทยก็ก่อนหน้านี้ทั้งปีคือไม่ได้รับงานกลายเป็นว่าพอกลับเมืองไทยมันก็ไม่ได้มีงานอะไรเท่าไหร่ติดต่อมาเพราะเหมือนกับทุกคนคิดว่าหนูอาจจะลาออกจากวงการแล้วหรอว่าย้ายไปอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยบวกกับพอหนูกลับมาปุ๊บมันล็อกดาวน์อีกแล้วแต่ล็อกดาวน์ที่ไทยกลายเป็นว่าพอกลับมาไทยปุ๊บก็อยู่บ้านอีกแบบ 4-5 เดือนเราถึงไปเยอรมันคือเหมือนกับว่าตอนนั้นเราทำงานเพลงซิงเกิล2เสร็จพอดีแต่ว่ามันไม่ได้ปล่อยก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไปเยอรมัน1คือฟื้นฟูสภาพจิตใจของเราเพราะช่วงนั้นหนูเริ่มแบบเป็นซึมเศร้าหนักแล้วแล้วก็เหมือนกับความเครียดอะไรต่างๆด้วยย้ายไปอยู่เยอรมันแล้วอยู่ที่นั่นนานแค่ไหนเกือบ6 เดือนนะคะ5 เดือนกว่าๆใช้เวลาอยู่ที่นั่นเหมือนกับเราไปพักผ่อนจิตใจด้วยแล้วก็ได้กลับบ้านที่เยอรมันด้วยค่ะไปหาคุณพ่อด้วยได้อยู่กับคุณพ่อได้อยู่กับครอบครัวความรู้สึกก็น่าจะดีขึ้นค่ะพอเราได้เปลี่ยนบรรยากาศมันก็ทำให้เรา
สภาพจิตใจดีขึ้นแล้วก็ แข็งแรง ได้ ขึ้น ใช่ค่ะแล้วก็ได้ลองทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่เมืองไทยเราจะไม่ได้ทำอย่างเช่นแบบไปเที่ยวต่างประเทศที่แบบในทริปยุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งวันนี้ก็กลับมาก็ต้องบอกว่าเป็นพลอยชมพูที่ก็ร่าเริงสดใสเหมือนเดิม ใช่ อ่า ตอนนี้โอเค เรียกได้ว่า แล้ว เจอประสบการณ์ 2 ปีกว่าๆที่ผ่านมา มันให้บทเรียนอะไรกับพลอยชมพูบ้างไหม สิ่งหนึ่งที่หนูเรียนรู้ส่วนตัวที่หนูเจอก็คือ ถึงแม้ว่าเราจะพบเจอใครที่อยู่ในโพสิชันหรือว่าฐานะอะไรก็ตาม แต่ว่าเราไม่ควรที่จะเชื่อคำพูดของเขาไปซะหมดทุกอย่าง เราไม่ควรที่จะฝากอนาคตไว้ให้กับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นใครยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตาม แต่ว่าอนาคตของเราต้องดูแลมันด้วยตัวเราเองต้องรับผิดชอบด้วยตัวเราเอง เพราะว่าบางทีความหวังดีของคนอื่นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเราจริง ๆ ตัวเราเองจะรู้ว่าอะไรมันดีสำหรับเราค่ะ ถ้าเป็นคำสอนแบบไทยๆเขาเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อ่า ไม่มีใครมาช่วยเราทุกเรื่องหรอก ตั้งแต่หนูประกาศเรื่องการฟ้องร้องกับค่ายเก่ามาเนี่ยมันก็มีหลายๆคนถามว่าแบบจะไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยแบบที่ไทยเราก็มีแต่ว่าหนูมองว่ามันก็เป็นเหตุผลเดียวกับที่เด็กไทยหลายๆ คนไปออดิชั่นที่เกาหลีมันเป็น ความฝันเหมือนกันแหละ ใช่ค่ะคือเขาเห็นโอกาสเราก็เห็นโอกาสแล้วก็ลองสิ่งดูซึ่งความโชคดีหรือว่าแบบดวงอะไรต่างๆ มันก็แตกต่างกันออกไปเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเราจะไปเจออะไรหรือว่าคนประเภทไหน ซึ่งสำหรับเราก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงดวงอาจจะโชคร้ายนิดนึงที่เราเจออะไรแบบนั้นแต่ว่าสำหรับหนูที่หนูมองคือสุดท้าย ถึงแม้ว่าเราจะล้มเราไม่ได้ล้มไปข้างหลังเราล้มไปข้างหน้า เราล้มไปในจุดที่ไกลขึ้นอาจจะเจ็บนิดนึงแต่ว่าลุกขึ้นมาแล้วก็ยังไปต่อได้ ก็ต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่ตามหาความฝัน ก็เหมือนน้องๆหลายคนที่กำลังดูรายการอยู่ตอนนี้ก็ตามหาความฝัน ซึ่งแน่นอนบางคนก็อาจจะประสบความสำเร็จ บางคนก็อาจจะยังพยายามอยู่ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกวันไหนมันจะประสบความสำเร็จ แล้วอย่างที่พลอยชมพูพูดตั้งเป้าไกลๆเลย ต่อให้มันล้มมันก็จะไปข้างหน้าถูกปะ ใช่ค่ะ มันไม่ได้อยู่ตรงที่เดิมหรือมันถอยหลังไป ถามเรื่องรอยสักหน่อยได้ไหม ได้ค่ะ รอยสักนี่โอ้โหก่อนไปอันนี้นานยัง อันนี้เมื่อปลายปี 2021 ค่ะ อันนี้ยังไม่เคยเห็นอันเนี้ยที่มาที่ไปของรอยสักนี่คืออะไร หนูสักหลังจากที่กลับมาจากมาเลเซียแล้วคือถ้าแบบอธิบายสั้นๆ ก็ท่ามกลางสิ่งที่เจ็บปวดจะมีสิ่งที่สวยงามงอกงามขึ้นมาก็คือผีเสื้อ ผีเสื้อกับอะไรมีดเหรอ มันเป็น ดาบ มีดเขาเรียกว่ามีดบาริซองหรือว่าบัตเตอร์ฟลายไนฟ์ค่ะมันก็เลยแบบว่าบัตเตอร์ฟลายไนฟ์กับผีเสื้อมันแบบ มันไปด้วยกันชื่อมันคือ ใช่ บัตเตอร์ไฟเหมือนกัน ใช่ค่ะ ก็เลยแบบว่าเลือกลายนี้ แล้วตรง อันนี้ ท่อนแขนข้างบนนะ สองอันเนี้ยค่ะเป็นรอยสักแรกของหนู คือหนูได้มาจากการไปถ่ายรายการไปเป็นพิธีกรแล้วแบบ EP สุดท้ายเขาให้หนูไปสักหนูก็เลยเลือกรอยสักนี้เพราะรู้สึกว่าแบบเหมือนกับคนติดภาพตั้งแต่หนูตอนเด็กๆ ซึ่งบางคนก็ด้วยความที่พอเราโตขึ้นเราก็มีการเปลี่ยนแปลงบางคนก็เหมือนกับยังยึดติดกับภาพเก่าๆของเราอยู่ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเราอยากสักเป็นผู้หญิงที่แบบมีความคล้ายกับเราแล้วก็หมาป่าพอรู้สึกว่าเราก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบมันไม่ใช่แค่สิ่งที่คนอื่นมองเห็น เคย แบ เห็น บว่า ตั้งแต่ จะ เด็กๆ ความน่ารักหรืออะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะไปทำพิธีกรรายการแล้วเขาให้สัก ใช่ค่ะ EP สุดท้ายซึ่งตอนแรกหนูยังไม่ได้บอกคุณแม่ มีไหมฮะ รายการเราจะมีแบบว่าผมเป็นพิธีกรแล้วให้ผมไปสักเลยไหมฮะอ๋อยังไม่ EP ไม่ EP นี้สักได้เลยนะผมทีแต่ผมอาจจะไปสักเป็นแบบมดอะไรแถวๆนี้แล้วกันแล้วอันนี้ล่ะ อันนี้เฟนี่บีดีวิชีเพราะว่าแปลว่าฉันมาฉันเห็นฉันพิชิตค่ะคือด้วยความที่หนูชอบถือไม้ด้านขวาหนูก็รู้สึกว่าแบบเวลามองมันเป็นกำลัง มัน ใจ ให้พลัง สำหรับเราดีใช่ แปลว่าอะไรนะภาษาไทย ฉันมาฉันเห็นฉันพิชิตเป็นภาษาละตินค่ะเป็นคำพูดของจูเลียสซีซ่าร์ค่ะก็เหมือนกับว่าถ้าเราต้องการอะไรเราก็จะทำมันให้ได้จะไปให้สุด โอ้โห นี่รอยสักนี้มันเป็นตัวตนแล้วมันเป็นเรียกว่าเป็นกำลังใจให้กับพลอยชมพูในการที่จะฟันฝ่าทุกอุปสรรค ตั้งแต่หนูสักมาตัวหนูเองก็รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วย เพราะว่าเหมือนกับเราได้ทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นการตัดสินใจของตัวเราเองโดยที่แบบก็จะมีทั้งคนที่ approve กับไม่ approve แต่ว่าสุดท้ายมันคือสิ่งที่ตัวเราเองเลือกสักตัวเราเองอะค่ะ ตอนนี้มี3รอยสัก ใช่ค่ะ เดี๋ยวถ้าอายุเยอะไปเรื่อยๆเราก็จะมีรอยสักเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหม สักพักคือเต็มแขน นี่ถ้าเอาชีวิตพี่มาสักนี่พี่ว่าพี่เต็มตัวเรียบร้อยแล้วแหละอาจจะมีแบบมีดเต็มไปหมดเลยไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้างเหมือนกันซิงเกิลนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไง
ก็จริงๆ หนูเริ่มต้นทำซิงเกิลนี้หลังจากที่หนูหมดสัญญาแล้วช่วงกลางปีที่แล้วซึ่งหนูวางเป้าหมายไว้แล้วว่าเพลงคัมแบ็กหนูอยากจะทำเพลงที่มันมีจังหวะสนุกเพราะว่าเหมือนกับแล้วก็วางแผนไว้ว่าเราจะออกช่วงต้นปีแล้วก็อยากจะให้มันแบบว่าเปิดมาด้วยอะไรที่มันใช่แฮปปี้ค่ะแต่ตอนนั้นหนูยังอยู่เยอรมันแล้วพี่โปรดิวเซอร์ก็อยู่ไทยพี่ไฮวงเปเปอร์เพนแล้วก็เหมือนกับทำงานกันข้ามทวีปอะค่ะข้ามไทม์โซนก็ส่งเพลงกันไปมาแบบเขาใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนในการแต่งเพลงนี้ก็แต่งกันไปเรื่อยๆอะค่ะเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้รีบยังมีเวลาเยอะแล้วเนื้อหาเพลงนี้มันเกี่ยวข้องอะไรยังไงคือตอนที่หนูแต่งเสร็จหมดทุกท่อนยกเว้นท่อนฮุกแล้วก็เลยมาดูกันว่าเอ๊ะถ้าแบบคนชอบกันแล้วยังไงต่อก็ต้องลองมาเจอกันลองมาคุยกันแบบเจอตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยส่งโลเคชันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าโลเคชันคำว่าโลเคชันนี่ก็คือแบบมันก็เข้ากับยุคกับสมัยนะเพราะว่าตอนกักตัวกันเราก็ไม่ได้เจอกันอย่างถ้าจะคุยกันมันอาจจะแบบแชทคุยกันหรือแบบเฟซไทม์คุยกันไม่ได้เจอตัวจริงๆถ้าอยากเจอตัวจริงๆก็ส่งโลเคชันมาเจอกันมันก็แค่นี้เองมันก็เลยเป็นเพลงที่อาจจะเรียกว่ากลับมาสร้างกระแสให้กับพลอยชมพูด้วยได้เหมือนกันนี่คือความพยายามที่ไม่หยุดถึงแม้จะเจออุปสรรคพลอยชมพูก็เรียกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงพอที่จะก้าวผ่านมันมาได้งั้นวันนี้ก็เรียกได้ว่ามีซิงเกิลใหม่ๆแล้วติดตามได้ยังช่องทางไหนตอนนี้สามารถฟังได้แค่เฉพาะใน YouTube ค่ะก็คือไปดู MV ที่นั่นได้เพราะว่าสตรีมมิ่งยังถูกปิดเอาไว้อยู่แต่ว่าถ้าเปิดเมื่อไหร่ก็จะมาแจ้งกับทุกคนอีกทีนึงค่ะเอาล่ะนี่ถ้าพูดถึง MV วันนี้ขออนุญาตเลยได้ไหมวันนี้ขออนุญาตให้พี่เป็นผู้กำกับ MV ให้ได้ไหมได้เลยค่ะจะไปกำกับ MV ให้เลยว่าโลเคชั่นมันส่งมาตรงไหนเนี่ยเหมือนที่พี่มาตรงเนี้ยส่งโลเคชั่นมาทีนี้จะได้หลายโลเคชั่นแล้วงั้นไปกันเลยดีกว่าไปเลยครับป่าวันนี้เป็นผู้กำกับ MV นะครับท่อนฮุกเลยของน้องพลอยชมพูในเพลงโลเคชั่นนะนี่เสื้อการแต่งตัวกับหน้าร้านมันตัดกันมากเลยเพราะฉะนั้นเอามุมนี้ก่อนเลยนะได้ค่ะท่อนฮุกเลยนะได้เลยค่ะกล้องพร้อมนะครับพร้อมแอคชั่นแกล้งทำเป็นไม่รู้ที่เธอดูไม่เอาต้องให้พูดตรงๆว่าฉันนั้นชอบเธอใช่ไหมใครก็เข้ามานะครับเยี่ยมมากครับโอ้โหผ่านไปแล้วครับ1ซีนกับอะไรนะฮะมีเสียงตะโกนว่าช่วยกลับไปเป็นพิธีกรดีกว่าได้ตรงนี้ดีแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นดูอีกทีเดี๋ยวลองไปดูกันครับมุมนี้เหรอพี่ว่ามุมนี้ดีกว่ามุมนี้ตรงนั้นสวยอะค่ะมาด้านนี้เลยพลอยมาเมื่อกี้เป็นอเมริกันไปแล้ววันนี้มาฮ่องกงกันบ้างตัดสีก็อย่างนี้เลยเป็นไงตรงนี้ดีไหมดีไหมชุดมากกล้องพร้อมแอคชั่นเป็นไม่รู้ที่จะดูไม่ออกต้องให้พูดตรงๆว่าฉันนั้นชอบเธอใช่ไหมครับเยี่ยมครับเต้นคนเดียวมันเหงาอะคะพี่มาเต้นด้วยกันไหมคะได้เป็นพุ่มกลับมาเป็นแดนเซอร์ด้วยมายังไงมีท่าเต้นยังไงน้องพลอยสอนพี่หน่อยแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่รู้อย่างเงี้ยเหรอใช่ค่ะหรือจะดูไม่ออกแล้วก็ต้องให้พูดตรงๆว่าฉันนั้นชอบเธอใช่ไหมถึงจะเข้าใจนะเอางี้เลยเต้นเลยดีกว่าได้ค่ะพี่จำไม่ได้แน่นอนแต่ตามน้องพลอยเลยมาได้ค่ะได้ข่าวว่ามีชาเลนจ์อยู่ด้วยใช่ไหมใช่ค่ะมีแดนชาเลนจ์โลเคชั่นแดนชาเลนจ์นะคะงั้นพี่ขอชาเลนจ์ด้วยคนหนึ่งแล้วกันมาได้ค่ะแกล้งทำเป็นไม่รู้ที่จะดูไม่ออกต้องให้พูดตรงๆว่าฉันนั้นชอบเธอใช่ไหมถึงจะเข้าใจถ้าจะใจตรงกันเธอก็แวะมากัน Baby I'ma send you my location ที่เธอไว้ถึงเมื่อใดก็เข้ามานะโอเคถ้าพี่คิดว่าถ้ามีชาเลนจ์พี่คงจะตกกันนะฮะงั้นขออนุญาตพี่จากตรงนี้ขอกลับไปเป็นพิธีกรเหมือนเดิมแล้วกันเอาล่ะถือว่าวันนี้นะครับ Amazing เดินหาเรื่องนะครับวันนี้ได้มารู้จักกับน้องพลอยชมพูอัปเดตชีวิตของเธอนะครับและได้เห็นความมุ่งมั่นของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความฝันอยากจะโกอินเตอร์วันนี้ขอบคุณน้องพลอยชมพูมากๆนะครับถ้าชอบนะครับท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับช่อง Sense Entertainment ด้วยนะครับและติดตามกันได้ใหม่นะครับกับ Amazing เดินหาเรื่องครับเมื่อใดที่เธอจะเข้าใจสักทีแกล้งทำเป็นไม่รู้หรือเธอดูไม่ออกต้องให้พูดตรงๆว่าฉันนั้นชอบเธอใช่ไหมถึงจะเข้าใจนะถ้าใจตรงกัน